บันทึกของนักประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณกล่าวถึงชาวฮิกซอสว่าเป็นชาวต่างชาติกลุ่มแรกที่เข้ามายึดครองดินแดนอียิปต์ได้สำเร็จพร้อมกับอธิบายว่าเป็นผู้รุกรานต่างแดนที่โหดร้ายและไร้ความปราณีพวกเขาปล้นชิงสิ่งของสังหารผู้ที่แข็งข้อและกดขี่ข่มเหงชาวอียิปต์ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เป็นเพียงแหล่งข้อมูลเดียวที่มีการกล่าวถึงชนชาตินี้ก่อนที่ในเวลาต่อมานักอียิปต์วิทยาสมัยใหม่จะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับชาวฮิกซอสมากขึ้นดังนั้นเราจะมาดูกันครับว่าชาวต่างชาติเหล่านี้เป็นใครเข้ามารุกรานอียิปต์ได้อย่างไรและปกครองด้วยความโหดร้ายจริงหรือไม่ไปติดตามกันครับ 1. ความวุ่นวายในอียิปต์ก่อนชาวฮิกซอสจะเข้ามาก่อนที่ชาวฮิกซอสจะเข้ามาในอียิปต์ดินแดนนี้กำลังตกอยู่ภายใต้ความตึงเครียดอย่างหนักอยู่ก่อนแล้วเนื่องจากยุคทองของอาณาจักรกลางได้สิ้นสุดลงหลังจากการสิ้นพระชนของฟาโรห์โซเบกเนเฟรูราว 1,802 ปีก่อนคริสตกาลและพระองค์ไม่มีรัชทายาทสืบทอดบัลลังก์เป็นเหตุให้หลังจากนั้นราชวงศ์ที่ 13 ได้ขึ้นปกครองอียิปต์และย้ายเมืองหลวงไปยังเมืองทิฟซึ่งก็คือดินแดนอียิปต์บนหรือตอนบนของแม่น้ำไนล์แต่ตั้งอยู่ตอนใต้ของดินแดนฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 13 ไม่สามารถทำให้อาณาจักรทั้งสองส่วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อียิปต์ล่างซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของดินแดนแยกออกไปอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ที่ 14ด้วยเหตุนี้เองทั้งสองราชวงศ์จึงปกครองอาณาจักรอียิปต์ที่แตกออกเป็นสองส่วนไปพร้อมๆกันโดยราชวงศ์ที่ 13 ปกครองอียิปต์บนส่วนราชวงศ์ที่ 14 ปกครองอียิปต์ล่างนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าต้นกำเนิดของฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 14 คือชาวฮิกซอสในขณะที่บางส่วนเชื่อว่าฟาโรห์ยังคงเป็นชาวอียิปต์ที่มาจากต่างมณฑลแต่ที่ชัดเจนคือราชวงศ์ที่ 15 แห่งอียิปต์ตอนล่างเป็นชาวฮิกซอสอย่างแน่นอน 2. ชาวฮิกซอสปกครองอียิปต์ล่างเมืองหลวงอาวาริสทางตะวันออกของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์คือศูนย์กลางการปกครองของชาวฮิกซอสที่มีอิทธิพลเหนือดินแดนอียิปต์ทางตอนเหนือหรืออียิปต์ล่างส่วนอียิปต์ทางตอนใต้หรืออียิปต์บนนั้นถูกปกครองโดยราชวงศ์อียิปต์ดั้งเดิมจากเมืองหลวงทิฟด้วยเหตุนี้ราชวงศ์ที่ 14 และ 15 ซึ่งเป็นชาวฮิกซอสจึงปกครองพร้อมกับราชวงศ์ที่ 16 และ 17 ที่เป็นชาวอียิปต์โดยกำเนิดซึ่งในขณะที่แนวคิดเรื่องการรุกรานได้รับความนิยมในหมู่ชาวอียิปต์พื้นเมืองเป็นไปได้ว่าชาวฮิกซอสเพิ่งเข้ามาควบคุมอียิปต์ตอนเหนือเนื่องจากช่องว่างทางอำนาจที่เหลืออยู่จากการที่รัฐบาลอียิปต์กระจายอำนาจการปกครองทำให้อาณาจักรตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายชาวฮิกซอสจึงอาจจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยให้กับชาวเมืองที่สิ้นหวังในเรื่องความปลอดภัยในชีวิต 3. ฮิกซอสเป็นชื่อภาษากรีกคำว่าฮิกซอสเป็นคำในภาษากรีกที่มีความหมายว่าผู้ปกครองดินแดนต่างชาติและเป็นคำนิยามถึงชาวต่างชาติทั้งหมดในอียิปต์ที่อยู่นอกเขตอำนาจการปกครองเมืองทิฟของอียิปต์บนในราชวงศ์ที่ 16 และ 17 การแตกแยกของอาณาจักรถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนวุ่นวายและเป็นสถานการณ์ที่เอื้อประโยชน์แก่บรรดากลุ่มโจรปล้นสะดมและทหารรับจ้างชาวอียิปต์จึงโยนความผิดและตำหนิว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากชนต่างชาติอย่างชาวฮิกซอส 4. ชาวฮิกซอสอาจเป็นชาวคานาอันนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่อาศัยหลักฐานสำคัญจากแหล่งวรรณคดีเทลเอลดาบาซึ่งในอดีตเป็นที่ตั้งของเมืองอาวาริสแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชาวฮิกซอสเดินทางมาจากแถบลิแวนซึ่งในอดีตครอบคลุมพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกซึ่งก็คืออาณาเขตของประเทศอิสราเอลจอร์แดนเลบานอนซีเรียและพื้นที่ใกล้เคียงบางส่วนในปัจจุบันนอกจากนี้ชื่อของพวกเขายังบ่งบอกว่าพวกเขาสื่อสารกันด้วยภาษาเซมิติกตะวันตกนักประวัติศาสตร์จึงสันนิษฐานว่าชาวฮิกซอสเป็นชาวคานาอันชาวอียิปต์วาดภาพชาวฮิกซอสในรูปลักษณ์ของชาวเอเชียที่ประกอบอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์หรือคนเลี้ยงแกะในขณะที่แสดงภาพลักษณ์ของตนเองในฐานะเกษตรกรอย่างภาคภูมิใจซึ่งเป็นไปได้ว่าการทำปศุสัตว์และการล่าสัตว์อาจถูกมองว่าเป็นแนวปฏิบัติทางวัฒนธรรมที่ด้อยกว่า 5. ความโหดร้ายของชาวฮิกซอสถูกโต้แย้งด้วยวิทยาการสมัยใหม่เดิมนั้นหลักฐานทางวรรณกรรมเกี่ยวกับชนชาติฮิกซอสมักได้มาจากแหล่งข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามที่ต่อต้านพวกเขาอย่างรุนแรงโดยแมนิโทนักบวชและนักประวัติศาสตร์ชาวอียิปต์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นหลังการดำรงอยู่ของชาวฮิกซอสนานถึง 1,200 ปีได้สรุปในงานเขียนของตนเองว่าชาวฮิกซอสเขาเป็นชนชาติที่ต่ำต้อยจากตะวันออก
ที่บุกเข้ายึดครองดินแดนอียิปต์อย่างง่ายดายปราศจากการต่อสู้ใดๆหลังจากเอาชนะผู้ปกครองได้แล้วกองกำลังก็เผาบ้านเมืองอย่างโหดเหี้ยมทำลายวิหารของเทพเจ้าและปฏิบัติต่อชาวพื้นเมืองทั้งหมดด้วยความโหดร้ายอย่างที่สุดบางส่วนถูกสังหารหมู่ส่วนภรรยาและลูกๆจะถูกจับไปเป็นทาสการสรุปดังกล่าวของแมนิโทถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงจากนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ซึ่งในปี 1966 จากการวิเคราะห์ด้วยไอโซโทปสตรอนเทียมหรือการใช้กระบวนการทางเคมีในงานด้านโบราณคดีศึกษาซากเมืองหลวงอาวาริสแสดงให้เห็นว่าในความเป็นจริงแล้วประชากรที่อยู่อาศัยในเมืองเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายในอัตราส่วนที่ค่อนข้างมากซึ่งหลักฐานนี้ขัดแย้งกับแนวคิดเรื่องการรุกรานด้วยความรุนแรงและการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติก็ดูจะมีความเป็นไปได้มากกว่าอีกทั้งในอดีตผู้คนจากแถบลิแวนที่ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือต่อเรือยังเป็นที่ต้องการอย่างมากของชาวอียิปต์โบราณเมื่อผนวกกับทำเลที่ตั้งของเมืองอาวาริสที่เหมาะเจาะจึงเป็นไปได้ว่าชาวอียิปต์น่าจะได้เรียนรู้ทักษะที่ต้องการจากชาวฮิกซอสนอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวทั่วอาณาจักรอียิปต์ก็มีชาวเอเชียเข้ารับราชการเป็นจำนวนมากอยู่แล้วทั้งในตำแหน่งทหารคนรับใช้และงานอื่นๆ 6. ราชวงศ์ฮิกซอสรับเอาวัฒนธรรมอียิปต์มาปรับใช้จากมุมมองทางโบราณคดีหลักฐานทางวัฒนธรรมฮิกซอสจำกัดพื้นที่อยู่เพียงบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ฝั่งตะวันออกซึ่งแม้ว่าประเพณีวัฒนธรรมลิแวนบางอย่างจะยังคงอยู่แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าชาวฮิกซอสมีความพยายามนำเอาวัฒนธรรมและแนวปฏิบัติของชาวอียิปต์มาปรับใช้ในทุกจุดที่สามารถทำได้เช่นในหลักการบริหารบ้านเมืองที่สะท้อนถึงอิทธิพลของหลักการปฏิบัติของชาวอียิปต์ได้อย่างเด่นชัดนักประวัติศาสตร์ไม่เคยค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ว่าราชวงศ์ฮิกซอสเคยสร้างชิ้นงานศิลปะของตนเองไว้ในราชสำนักแต่กลับเลือกใช้ผลงานประติมากรรมแบบอียิปต์แล้วจารึกชื่อของตนเองไว้แทนทั้งยังไม่มีมรดกทางสิ่งปลูกสร้างหรืออนุสรณ์ใดๆหลงเหลือเอาไว้นอกเหนือจากพระราชวังในอาวาริสซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างสำคัญเพียงแห่งเดียวที่ราชวงศ์ฮิกซอสทิ้งไว้ราวกับฟาโรห์ชาวฮิกซอสมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นตรงข้ามกับฟาโรห์ชาวอียิปต์ที่มักจะเน้นย้ำให้หลงเหลือหลักฐานที่แสดงความยิ่งใหญ่ของตนเอาไว้แม้จะมีแนวโน้มว่าชาวฮิกซอสเข้ามาปกครองดินแดนอียิปต์อย่างสันติแต่ก็ใช่ว่าจะไร้อุปสรรคเสียทีเดียวเนื่องจากศาสนาความเชื่ออาจจะเป็นอุปสรรคระหว่างชาวฮิกซอสกับชาวพื้นเมืองนั่นคือขณะที่ชาวอียิปต์บูชาเทพเจ้าของตนเองชาวฮิกซอสก็ยังคงกราบไหว้บาอัลเทพเจ้าแห่งสายฝนของตนอยู่เช่นกันซึ่งความแตกต่างทางศาสนาเป็นตัวเร่งสำคัญที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังระหว่างกลุ่มคนได้ 7. ชาวฮิกซอสนำเทคโนโลยีใหม่มาสู่อียิปต์แม้จะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิชาการแต่ก็เชื่อกันว่าชาวฮิกซอสเป็นผู้สอนให้ชาวอียิปต์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกันอย่างการนำสำริดมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าเดิมการใช้เสื้อเกราะที่ทำจากสำริดรวมไปถึงวิธีการทอผ้าการใช้ธนูทดแรงตลอดจนการเล่นเครื่องดนตรีใหม่ๆเรื่อยมาจนถึงการปลูกองุ่นนอกจากนี้ชาวฮิกซอสยังแนะนำให้กองทัพอียิปต์รู้จักกับอาวุธที่เป็นดั่งตัวแทนของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณในเวลาต่อมาอย่างดาบรูปทรงเหมือนเคียวที่เรียกว่าโคเพสอีกด้วย 8. ชาวอียิปต์ทำสงครามกับชาวฮิกซอสเพื่อรวบรวมอาณาจักรไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับสงครามระหว่างชาวฮิกซอสกับชาวอียิปต์ดั้งเดิมจากเมืองทีฟส์มากนักมีเพียงแหล่งข้อมูลที่สนับสนุนฝั่งอียิปต์ระบุไว้ว่าสงครามปะทุขึ้นในสมัยรัชวงศ์ที่ 17 ของชาวอียิปต์ภายใต้การปกครองของฟาโรห์เซเคนเอนเรทาโอที่ 2ซึ่งมีหลักฐานบนมัมมี่ของพระองค์บ่งบอกถึงสาเหตุการสิ้นพระชนม์จากการถูกขวานของชาวฮิกซอสจามที่พระเศียรหลายครั้งว่ากันว่าชนวนเหตุที่ทำให้เกิดสงครามคืออเปปิหรืออโพพิสฟาโรห์ชาวฮิกซอสที่ประทับอยู่ในเมืองอาวาริสเรียกร้องให้ฟาโรห์ชาวอียิปต์หรือสะฮิปโปโปเตมัสในเมืองทิปส์ออกเนื่องจากส่งเสียงดังรบกวนตอนกลางคืนทำให้นอนไม่หลับซึ่งเห็นได้ชัดว่าข้อความดังกล่าวมีเนื้อหาในเชิงล้อเลียนและไม่น่าจะถือเป็นหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่แท้จริงของความขัดแย้งแต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดสงครามครั้งนี้ก็ถูกเรียกกันว่าเป็นสงครามปลดแอกชาติจากผู้รุกรานโดยฟาโรห์คาโมสผู้ปกครองต่อจากฟาโรห์เซเคนเอนเรทาโอที่ 2และฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ 17ได้ริเริ่มต่อต้านชาวฮิกซอสที่กินเวลายาวนานถึง20 ปีต่อเนื่องไปถึงรัชสมัยของฟาโรห์อาโมสที่ 1แห่งราชวงศ์ที่ 18ก็ได้ทำสงครามสืบต่อมาจนสามารถปิดล้อมเมืองอาวาริสได้ในที่สุดส่งผลให้ฟาโรห์ชาวฮิกซอสต้องลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ
ผลจากสงครามดังกล่าวแมนิโทอ้างว่าชาวฮิกซอสถูกขับไล่ออกจากดินแดนอียิปต์ทั้งหมดแต่หลักฐานทางวรรณคดีบ่งชี้ไปในแนวทางของการควบรวมชาวฮิกซอสเข้ากับประชากรอียิปต์ดั้งเดิมมากกว่า 9. ชาวฮิกซอสชนต่างชาติที่ยังคงเป็นปริศนาความรู้เกี่ยวกับชนชาติฮิกซอสมักได้มาจากการรวบรวมบันทึกที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาปฏิติดต่อกันโดยเฉพาะในด้านวรรณกรรมที่มีความคลุมเครือยิ่งกว่าประกอบกับพวกเขาไม่ได้ทิ้งสิ่งปลูกสร้างหลังใหญ่หรือโบราณวัตถุใดๆไว้เบื้องหลังให้นักวรรณคดีได้ค้นพบหรือศึกษาด้วยเหตุนี้ชาวฮิกซอสจึงเป็นตัวแทนของความลึกลับที่กินเวลาเพียง 1-2 ศตวรรษในประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายพันปีของอียิปต์โบราณและทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้ในวัฒนธรรมและจิตใจของชาวอียิปต์ในฐานะผู้ปกครองนอกรีดและผู้รุกรานที่โหดเหี้ยมทั้งยังเป็นเป้าหมายของความไม่พอใจและการต่อต้านชาวต่างชาติในยุคต่อมาและถูกประณามไว้ในบันทึกของชาวอียิปต์เป็นลายลักษณ์อักษรเสมอมา